ตอนนี้นะครับเราขอขอบคุณทุกท่านที่เราร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการไม่จุดธูปเพราะว่าเราจะได้ลดสิ่งที่คนได้พนมมือในการอธิษฐานไหว้ขอพรก็ดีท่านใดที่มาทำบุญฝากดวงสนองเคราะห์ปีชงปีมะเสงปีขานปีวอกปีกุลจุดที่หนึ่งที่เริ่มต้นก็คือศาลาซ้ายมือไปทำบุญชุดที่ฝากดวง100 บาทถ้าเราช้างมาเราก็เก็บไว้หลายที่ถ้านำส่งคืนให้วันนั้นก็นำเก็บไว้ใส่ถุงตลอดนะครับจ้าตอบรีจ้าวันวางจ้าสวัสดีค่ะขอเชิญร่วมสมทบทุนการศึกษาให้แก่ผู้น้องอันนี้ต้องหลายสีดาวอีกน้ำจิ้มอ่ะเอาสีมาได้กับพี่อร่อยนะอร่อยนะคะเราให้เราภูมิใจก็เราเห็นเราสู้ได้มาเยอะทุกที่อะไรนะ160 บาทถุงนึงครับได้ครับ
อันนี้เขาก็จะเหมือนกับมาไหว้โกงแบบวาดเป็นชุด
อ่ะพวกเด็กๆแบบแก่ 我想你了，然后怎样？一个人独来独往，在这个夜里。
ดาว Lo scorpione. Excuse me? Vabbè. When you try to be someone else.